วัสดีครับ FC สุภูสุขนสุบอลสุเจพบพ่อครับไอรุดอีกเช่นเคยครับบรรยากาศยามเช้าๆมาแต่ตีสี่ตีห้าได้ครับตลาดยามเช้าๆครับมันแม่ค้ามาแต่เช้าเลยครับกำลังตั้งร้านครับหลังจากแพ้อุซเบกิสถานที่2แชมป์เก่าจากอุซเบกิสถาน4-2ยกในรอบรองชนะเลิศสำหรับนักประเทศไทยยังเหลือยกสุดท้ายครับสัปดาห์ก่อนกับเขากำลังลงเด้อครับตอนนี้กับเขากำลังลงยังบ่ทันตั้งเต็มที่กับเขาสินค้าพักกำลังจัดของมาเมืองโซนนี้ครับโซนปลาโซนนี้จะเป็นปลานะครับของสดๆกำลังลงอันนี้ที่ขาวโอเคค่ะนั้นแชร์บ๊วยที่ต้องขาวขึ้นโล100 เดียวที่เอาไหนดีคะเอาขอบคุณเจนอันนี้แชร์บ๊วยดูบวย ครึ่งโล140เนี่ย เข้าครึ่งกิโลเลาะหาซื้อของกันเด้อครับยำเช้าๆนี่นี่ก็ปลากระพงตัวละ120ปลากระพงใส่งาม140เนี่ยทำงานสั่นวันนี้ก็พา FC มาเลาะตลาดนะครับเกษตรกรของจังหวัดชลบุรีคือเก่าครับ340เนาะ360 บาทเขา360 3 อันนี้60 บาทเนาะ36แล้วยังไม่ถึงโอเคขอบคุณค่ะนะครับผมก็เป็นสินค้าทางการเกษตรนะครับนาว มะนาวคะมะนาว ร้านค้ายังไม่ทันตั้งเสร็จเลยครับร้านค้ากำลังลงสวัสดีครับแม่ค้า เป็นไงแล้วตั้งข้ามอยู่เต็มไปเรื่อยๆครับตัวนี้ก็จะเป็นยังเลย เอาเหรอได้เดี๋ยวโคตรเชื่อตายได้เท่าไหร่10แต่นี้คงจะได้23 เหรียญ3 เดือนแล้วนะวันนี้อันนี้คือเดือนที่4แล้วเขาชอบตายเดือนไว้ที่11 เหรียญสู้ครับนี่ก็เป็นสินค้าทางการเกษตรนะครับแม่ค้าเนี่ยมันก็เป็น FC กันนะครับขอบคุณขอบใจนะครับกำลังจัดร้านรอเมืองสินค้าทางการเกษตรนะครับราคาถือแพงก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะครับ5 บาท 10 บาท
ลางมักพริกกระสดเมืองนะครับทานของปลอมเลยจะว่าเป็นของแท้เลยเจ๊รับมาหรือว่าปลูกเอง รับในกลุ่มก็มีปลูก รับ เอง กลุ่ ก็ ม มีค่ะ เป็นผักเกษตร ผักเกษตรเนาะ ค่ะผักสลัดเกษตรในกลุ่มก็มีปลูกเองก็มีแล้วก็มีมาเพิ่มเติมบ้างก็มี มีแต่สวยๆเลยครับขายทุกวันศุกร์นะครับ ทุกวันศุกร์เช้าๆตี 5จัดของผู้ใดผ่านไปผ่านมาด้วยครับสนใจนะครับสินค้าทางการเกษตรบอกว่าสิเป็นผักสดต่างๆนะครับร้านค้ามากมายเอกซี่ยังเลาะยังเมืองกันครับยังเสาหน่อไม้นี่แต่แนวงามๆนะครับผักการเกษตรของจังหวัดชลบุรีกระชายก็งามแฮงเฮ็ดน้ำยาขนมจีนอย่างแซ่บบอกใส่การขากำลังลงครับ ลงมาทันครบยังมืดสลัวอยู่ มาจะเศร้าแน่นะครับร้านค้าก็ยังตั้งมาทันเรียบร้อยตัวนี้โซนนี้ของหวานนะครับแต่ว่าสินค้าทางการเกษตรนี่หลายแห้งด้วยครับเอฟซีผ่านไปผ่านมานะครับสนใจ ยังค่ะแก่ มาเลาะมาเมือง แก่ค่ะได้ทำแก่ มาเขียบครับภาษาไทยเอื้อนน้อยนามาเขียบหาเหมือนกับเขากันครับหาเลาะไปเรื่อยๆ